รักข้ามกาลเวลาในย่านเก่าแก่ของเชียงใหม่ริมถนนนิมมานเหมินที่เต็มไปด้วยคาเฟ่และร้านค้าสไตล์ล้านนาร้านกาแฟเล็กๆชื่อดอกไม้ไฟเป็นที่หลบภัยของคนเมืองที่เหนื่อยล้าออนวัย42ปีเจ้าของร้านหญิงสาวที่เคยผ่านสมรสล้มเหลวครั้งหนึ่งผมยาวสลวยสีน้ำตาลเข้มผิวพรรณเรียบเนียนจากครีมที่เธอใช้ดูแลตัวเองทุกวันเธอแต่งตัวเรียบง่ายชุดผ้าฝ้ายลายดอกและยิ้มที่อบอุ่นให้ลูกค้าทุกคนราวกับเป็นเพื่อนเก่าออนอย่าร้างกับสามีเก่าเมื่อ10 ปีก่อนเพราะเขาเลือกงานในกรุงเทพมากกว่าครอบครัวตั้งแต่นั้นเธอทุ่มเทให้ร้านกาแฟที่สืบทอดมาจากยายกลิ่นกาแฟคั่วหอมกลุ่นผสมกับกลิ่นดอกไม้จากสวนหลังร้านทำให้ที่นี่เป็นโอเอซิสท่ามกลางความวุ่นวายเช้าวันหนึ่งในฤดูหนาวอากาศเย็นเยือกปกคลุมเชียงใหม่ด้วยหมอกบางๆต้นวัย28 ปีนักเดินทางหนุ่มจากกรุงเทพก้าวเท้าเข้าร้านด้วยกระเป๋าเป้ใบใหญ่บนหลังเขาเป็นโปรแกรมเมอร์ฟรีแลนซ์ที่เบื่อชีวิตในเมืองหลวงตัดสินใจลางานมาท่องเที่ยวคนเดียวเพื่อค้นหาแรงบันดาลใจตามที่เพื่อนๆแซวต้นรูปร่างสูงโปร่งผิวแทนจากแดดผมสั้นยุ่งเหยิงและดวงตาคู่คมที่ซ่อนความเหงาไว้เบื้องหลังรอยยิ้มกวนๆเขาสั่งลาเต้ร้อน1 แก้วแล้วนั่งมองออกไปนอกหน้าต่างที่ปกคลุมด้วยไอเย็นลาเต้ร้อนข้าไม่ใส่น้ำตาลใช่ไหมคะเสียงอ่อนดังขึ้นขณะวางแก้วลงตรงหน้าต้นเงยหน้าขึ้นมองเธอครั้งแรกดวงตาของอรมีประกายอบอุ่นราวกับแสงตะวันยามเช้าในฤดูหนาวเขายิ้มกว้างใช่ครับขอบคุณครับร้านนี้หอมจังเลยเหมือนกลับบ้านออนยิ้มตอบบ้านใครกันคะเธอถามเล่นๆขณะเช็ดเคาน์เตอร์ต้นหัวเราะเบาๆบ้านยายผมที่เชียงรายครับกาแฟแบบนี้เลยกลิ่นหอมแบบบ้านๆการสนทนาสั้นๆนั้นจุดประกายบางอย่างต้นนั่งนานกว่าที่คิดเขาเปิดแล็ปท็อปทำงานแต่สายตาเหลือบมองออนที่กำลังชงกาแฟให้ลูกค้าคนอื่นๆเธอเคลื่อนไหวอย่างสงบสุขราวกับเป็นส่วนหนึ่งของร้านนี้มาตลอดชีวิตเย็นวันนั้นต้นกลับมาอีกครั้งคราวนี้เขาสั่งเอสเพรสโซ่และคุยกับอรยาวขึ้นพี่ชื่ออะไรครับเขาถามตรงๆออนหัวเราะคิกเรียกพี่ได้เลยนะพี่ออนส่วนน้องชื่ออะไรต้นครับผมมาจากกรุงเทพแวะเที่ยว2-3 วันต้นตอบแล้วเล่าเรื่องการเดินทางของตัวเองจากภูชี้ฟ้าไปดอยสุเทพด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นออนฟังอย่างตั้งใจเธอชอบฟังเรื่องราวของคนอื่นเพราะมันทำให้เธอลืมความเหงาของตัวเองได้เชียงใหม่สวยนะคะแต่บางทีก็เหงาเหมือนกันเธอพูดเบาๆต้นมองเธอเหงาเหรอครับแล้วพี่ทำยังไงอรยักไหลชงกาแฟแล้วรอคนอย่างน้องมานั่งคุยไงนั่นคือการเจอกันครั้งแรกที่เหมือนบังเอิญแต่เต็มไปด้วยเคมีแปลกๆต้นที่อายุน้อยกว่าออนถึง14 ปีรู้สึกถึงความสงบจากเธอขณะที่ออนรู้สึกถึงพลังชีวิตจากเขา2 วันต่อมาต้นขยายวันพักผ่อนจาก3 วันเป็น1 สัปดาห์เขากลับมาร้านทุกเช้าทุกเย็นบางครั้งชวนอรคุยเรื่องหนังสือที่เธอชอบอ่านนวนิยายรักคลาสสิกของไทยอย่างคุณหญิงของกุหลาบและต้นเล่าเรื่องโค้ดโปรแกรมที่เขากำลังเขียนให้ทำงานอัตโนมัติการจีบกันเริ่มต้นอย่างช้าๆแบบไทยๆที่เต็มไปด้วยความสุภาพและการเอาใจใส่ต้นไม่รีบร้อนเขาเริ่มจากช่วยอรยกถังน้ำแข็งหนักๆหลังร้านพี่ผมช่วยนะครับเขาพูดยิ้มแล้วแกล้งทำท่าแขนล่ำอ่อนหัวเราะขอบใจนะน้องต้นเดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าวเย็นคำเชิญนั้นกลายเป็นมื้อแรกที่พวกเขากินด้วยกันข้าวซอยร้านข้างๆถนนนิมานต้นเลี้ยงบินและจ่ายด้วยรอยยิ้มคราวหน้าผมชวนพี่กินของหวานนะครับที่ตลาดวโรธมีขนมไทยอร่อยๆอรังเลในใจสังคมไทยยังมองความรักต่างวัยด้วยสายตาเอียงๆโดยเฉพาะผู้หญิงโตกว่าผู้ชายเพื่อนสนิทอย่างป้าสายเจ้าของร้านขายของชำใกล้ๆแซวเธอทุกวันอ่อนมึงจะจีบเด็กๆเหรอว่าสังคมเขาว่าอะไรอรยิ้มกลบเกลื่อนแค่เพื่อนกันป้าแต่ในใจเธอรู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่ต้นส่งข้อความมาถามไถ่พี่ถึงบ้านหรือยังครับฝันดีนะหรือชวนเธอไปเดินตลาดนัดกลางคืนชมโคมลอยและกินส้มตำรสเผ็ดร้อนต้นจีบอนด้วยวิธีที่เรียบง่ายแต่จริงใจเขาซื้อดอกมะลิมาวางที่เคาน์เตอร์ร้านทุกเช้าดอกไม้ประจำตัวพี่ครับเขาพูดแล้วชวนเธอไปวัดพระสิงห์ในวันพระไปไหว้พระด้วยกันไหมครับพี่เคยบอกว่าชอบที่นี่ที่วัดพวกเขานั่งสวดมนต์เคียงกันกลิ่นทูปอบอวนต้นจับมือออนเบาๆครั้งแรกพี่ออนครับผมชอบพี่นะชอบแบบอยากอยู่ด้วยนานๆอไรเต้นแรงมองหน้าเขาน้องต้นพี่โตกว่าน้องตั้งเยอะสังคมไทยเขาว่าอะไรต้นสายหน้า
ผมไม่สนครับพี่ทำให้ผมรู้สึกมีชีวิตชีวาเหมือนได้กลับบ้านจริงๆความรักของพวกเขาพัฒนาไปทีละก้าวต้นย้ายมาอยู่เชียงใหม่ถาวรรับงานฟรีแลนซ์ออนไลน์และช่วยยอนดูแลร้านบ้างเขาเรียนรู้การชงกาแฟจากเธอขณะที่ออนลองเล่นเกมบนแล็ปท็อปของเขาพวกเขาคบกัน2 ปีเต็มก่อนที่ต้นจะคุกเข่าขอออนแต่งงานในคืนวันลอยกระทงริมปิงแม่น้ำที่ไหลเอื่อยโคมลอยล้านดวงส่องสว่างฟ้าพี่ออนครับแต่งงานกับผมเถอะผมอยากสร้างครอบครัวกับพี่อรน้ำตาคลอได้สิต้นพี่รักน้องพิธีแต่งงานเป็นแบบไทยๆเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมายญาติสนิทของออนจากเชียงใหม่มาร่วมส่วนญาติต้นบินมาจากกรุงเทพพิธีรดน้ำสังที่บ้านออนลุงของออนผู้เท่าที่เคยดูเธอเรื่องหย่ายิ้มกว้างขณะรดน้ำต้นเด็กหนุ่มคนนี้ดูแลหลานกูได้นะสาวๆในร้านดอกไม้ไฟแซวกันสนุกพี่ออนได้สามีหนุ่มๆสวยเฉียวต้นสวมชุดสูทไทยสีน้ำเงินเข้มออนในชุดผ้าสิ้นลายดอกแก้วพวกเขายกดอกไม้ถวายพระสงฆ์แล้วนั่งกินข้าวเหนียวมะม่วงกับเพื่อนๆใต้ต้นไม้ใหญ่ในสวนหลังบ้านคืนนั้นพวกเขานอนกอดกันในห้องนอนเก่าแก่ของออนฟังเสียงจากจันร้องไกลกลอยเราทำได้แล้วนะต้นอรซิบต้นจูบหน้าผากเธอใช่ครับพี่คือบ้านของผมชีวิตหลังแต่งงานราบรื่นแต่ไม่ขาดอุปสรรคสังคมไทยยังมีเสียงซุบซิบบ้างผู้หญิงโตกว่าสามีมันจะไปรอดเหรอเพื่อนบ้านบางคนกระซิบแต่ต้นกับออนไม่ใส่ใจพวกเขาสร้างกิจวัตรของตัวเองเช้าชงกาแฟด้วยกันเย็นเดินเล่นตลาดสดซื้อผักสดมาทำต้มยำกุ้งอรสอนต้นทำอาหารเหนือขณะที่ต้นสอนเธอใช้แอปสั่งของออนไลน์ร้านดอกไม้ไฟขยายใหญ่ขึ้นต้นช่วยออกแบบเว็บไซต์ให้ลูกค้าทั้งชาวไทยและต่างชาติเพิ่มขึ้น1 ปีหลังแต่งงานออนค้นพบว่าตัวเองตั้งครรภ์เธออายุ43แล้วแพทย์เตือนถึงความเสี่ยงแต่ต้นคอยอยู่เคียงข้างทุกการตรวจไม่เป็นไรครับพี่ผมจะดูแลทั้ง2 คนเขาพูดมือลูบท้องออนที่ยังแบนราบอรกลัวในใจเธอเคยสูญเสียการตั้งครรภ์ครั้งหนึ่งหลังหย่าแต่ต้นทำให้เธอเชื่อมั่นเขานวดเท้าให้ทุกคืนชงชาสมุนไพรที่แพทย์แนะนำและเล่านิทานให้ลูกในท้องฟังลูกจ๋าพ่อชื่อต้นแม่ชื่อออนนะลูกจะเกิดมาในเมืองสวยๆที่มีดอกไม้ไฟสวยงามเดือนตุลาคมปีถัดมาลูกชายตัวน้อยเกิดในโรงพยาบาลเชียงใหม่พยาบาลวางเด็กน้อยไว้ในอ้อมขนอนยินดีด้วยค่าแข็งแรงมากต้นยืนน้ำตาไหลมองหน้าลูกชายที่ตาโตเหมือนเขาผิวขาวนวลเหมือนนอนชื่ออะไรดีครับพี่เขาถามอรยิ้มชื่อไฟไหมคะเหมือนดอกไม้ไฟของเราสว่างไสวไม่กลัวมืดต้นพยักหน้าไฟชัยชนะของเราการมีลูกทำให้ชีวิตพวกเขาสมบูรณ์ยิ่งขึ้นไฟโตขึ้นทีละวันร้องให้ดังลั่นบ้านตอนดึกออนตื่นมากอดลูกนมขณะที่ต้นช่วยเปลี่ยนผ้าอ้อมและร้องเพลงกล่อมนอนหลับเถิดนะลูกน้อยของพ่อสังคมที่เคยซุบซิบเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อเห็นครอบครัวเล็กๆนี้มีความสุขเพื่อนบ้านมาชวนอรคุยเรื่องเลี้ยงลูกเห็นมึงกับสามีเด็กๆแล้วน่าอิจฉาเลยว่ารักกันขนาดนี้ป้าสายพูดยิ้มเช้าวันหนึ่ง3 ปีหลังไฟเกิดต้นนั่งที่เคาน์เตอร์ร้านดอกไม้ไฟมองออนที่กำลังชงกาแฟให้ลูกชายตัวน้อยไฟหัวเราะคิกคักขณะจิบนมจากแก้วเด็กต้นยิ้มกว้างพี่ครับขอบคุณนะที่ให้โอกาสผมออนหันมามองสามีพี่ต่างหากขอบคุณน้องที่รักพี่แบบไม่สนอายุพวกเขาจูบกันเบาๆขณะที่ไฟปรบมือดังลั่นร้านกาแฟยังหอมกรุ่นเหมือนเดิมแต่ตอนนี้มันเต็มไปด้วยกลิ่นอายของครอบครัวที่รักข้ามกาลเวลาในสังคมไทยที่บางครั้งยังเข้มงวดแต่ความรักของพวกเขาสอนว่าบางสิ่งสำคัญกว่าคำวิจารณ์ทั้งปวงเวลาผ่านไปไฟโตเป็นเด็กชายวัย5 ขวบชอบวิ่งเล่นในสวนหลังร้านไล่จับผีเสื้อและช่วยแม่ชงกาแฟต้นยังคงทำงานออนไลน์แต่ตอนนี้เขาเป็นพ่อที่สมบูรณ์แบบสอนลูกเขียนโค้ดง่ายๆบนแท็บเล็ตและเล่านิทานล้านนาให้ฟังก่อนนอนออนในวัย48ยังสวยสง่าดังเดิมผมเริ่มมีเส้นขาวบ้างแต่รอยยิ้มของเธอยิ่งสดใสคืนวันหนึ่งครอบครัวนั่งล้อมวงกินข้าวเหนียวไก่ย่างริมปิงต้นหันไปกอดออนเรามาไกลจังเลยนะพี่จากวันแรกที่ผมเดินเข้าร้านออนพยักหน้าน้ำตาคลอใช่ต้นและพี่ไม่เสียใจเลยสักนิดไฟมองพ่อแม่ด้วยตาใสซื่อพ่อแม่รักกันมากเลยใช่ไหมต้นหัวเราะใช่ลูกรักกันมากที่สุดในโลกในสังคมไทยที่เปลี่ยนแปลงไปรักต่างวัยอย่างของพวกเขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ว่าความรักไม่นับปีเดือนแต่
แต่นับด้วยหัวใจที่เข้าใจกัน และในร้านดอกไม้ไฟดอกไม้ยังคงบานสะพรั่งราวกับบอกเล่าเรื่องราวของความรักที่ไม่มีวันดับ จบแล้วจ้า